บนโซเชียลมีการแชร์คลิปโรงพยาบาลแห่งหนึ่งแจ้งให้ผู้ป่วยใช้เข็มฉีดยาซ้ำได้2 ครั้งผมถามนิดนึงอยากถึงต้องเฮือนเข็มบัตเต้าครับเข็มอันนึงใช้ได้2 อันครับฉีดได้2 ครั้งแล้วถ้าเกิดติดเชื้อติดอะไรใครรับผิดชอบเพราะตามหลักคือคนไข้ทุกคนจะได้เป็นเข็มนึงฉีด2 ครั้งหมดเลยครับเข็มนึงฉีด2 ครั้งหมดเลยนี่นโยบายของโรงพยาบาลคุณเหรอแน่ใจป่ะพ่อแม่ผมก็ฉีดเบาหวานแม่ผมก็ฉีด2 ครั้งเหมือนกันครับคุณยืนยันว่าใช้เข็มซ้ำเนี่ยนะใช่ครับ100%ป่ะครับชัวร์เหรอศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทตรวจสอบกับโรงพยาบาลดังกล่าวแล้วครับได้รับคำยืนยันว่าทางโรงพยาบาลยึดมั่นในมาตรฐานไม่เคยใช้เข็มฉีดยาซ้ำทั้งการรักษาหรือว่าเจาะเลือดแต่กรณีในคลิปนั้นเป็นการจ่ายเข็มฉีดยาให้ผู้ป่วยเบาหวานเพื่อนำกลับไปใช้ฉีดอินซูลินเป็นการเฉพาะตัวครับผมจึงเดินทางไปสอบถามจากกรรมการบริหารสมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทยผู้ป่วยเบาหวานใช้เข็มหนึ่งฉีดได้หลายครั้งจริงเหรอครับตำราการฉีดยาอินซูลินไม่ได้บอกว่าจะต้องทิ้งทุกครั้งเข็มฉีดตัวเองคนเดียวโดยทั่วๆไปเนี่ยก็สามารถที่จะยอมรับการฉีดยานะคะ 3-5 ครั้งต่อเข็ม1 เข็มได้เนื่องจากว่าก็1 ราคานะคะแล้วเข็มที่ใช้หลายๆครั้งนี่ไม่เกิดการติดเชื้อเหรอครับปัญหาเรื่องการติดเชื้อเนี่ยจริงๆก็มีข้อมูลจากงานวิจัยการใช้เข็มซ้ำในช่วง 3-5 ครั้งไม่ได้เกิดอัตราการติดเชื้อที่ผิวหนังเพิ่มขึ้นคือเข็มฉีดยาทั่วๆไปค่ะอันนั้นก็มีโอกาสจะปนเปื้อนสมมติเข็มฉีดยาเข้ากระแสเลือดอะไรเงี้ยนะคะก็โดยมากอันนั้นก็ไม่ใช้ซ้ำแน่นอนที่จริงแล้วเข็มที่ใช้ฉีดอินซูลินของผู้ป่วยเบาหวานนั้นออกแบบมาเป็นพิเศษก็จะเป็นเข็มที่เรียกว่าอินซูลินไซลิงโดยมากจะเป็นปลอกสีส้มแบบนี้นะคะจริงๆก็มีฝาปิดจะเห็นว่าเข็มอันเล็กมากเลยนะคะแล้วก็สั้นมากเลยค่ะปักยังไงก็ไม่ลึกพอที่จะถึงกล้ามเนื้อตั้งใจจะฉีดอินซูลินเนี่ยฉีดเพื่อเข้าชั้นใต้ผิวหนังเท่านั้นเองอีกรูปแบบหนึ่งก็จะเป็นปากกาฉีดยาสะดวกกว่าโดยมากก่อนที่จะฉีดเนี่ยเราก็จะแนะนำให้คนไข้เนี่ยทาแอลกอฮอล์บริเวณรอบผิวหนังก็ทิ้งให้แห้งแล้วก็ฉีดยาฉีดเสร็จแล้วปิดฝาเก็บในกล่องของเขาในช่วง 3-5 ครั้งเนี่ยเป็นช่วงที่โอเคปลอดภัยแต่ยกเว้นว่าเข็มหักเข็มงอนะคะหรือมีเลือดปนเข้าไปแล้วเราก็จะแนะนำให้ทิ้งเลยแต่บางครั้งผู้ป่วยบางคนก็ไม่ยอมเปลี่ยนเข็มบางท่านนี่2 อาทิตย์ยังไม่เปลี่ยนเลยส่วนหนึ่งประหยัดแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ขี้เกียจเปลี่ยนปักไว้ปักไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะคะคือถ้าใช้นานเกินไปก็อาจมีความเสี่ยงการติดเชื้ออีกปัญหาหนึ่งก็คือใช้นานเกินไปมันจะเจ็บนะคะเพราะว่าเข็มจะเริ่มทู่ดังนั้นคำตอบที่ได้ยินในคลิปจึงไม่ใช่เรื่องที่ผิดไปจากมาตรฐานทางการแพทย์ครับจริงๆสิ่งที่เภสัชกรท่านนั้นทำเนี่ยก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะก็ถูกต้องตามมาตรฐานการดูแลทั่วไปประหยัดของคุณเนี่ยแต่ไม่ไปประหยัดชีวิตคนของผมอะใช่ไหมมันจะเป็นยังไงล่ะแล้วถ้าผู้ป่วยอยากจะใช้เข็มอินซูลินแบบครั้งเดียวทิ้งล่ะครับคือถ้ายินดีแบบว่าซื้อเองก็ไม่มีใครว่าอะไรนะคะมันเป็นความคุ้มค่านะคะความคุ้มค่าในการใช้ทรัพยากรดังนั้นสรุปแล้วเรื่องนี้เป็นอย่างไรครับก็คิดว่าไม่ควรจะแชร์ต่อนะคะการส่งต่อความรู้เท่าไม่ถึงการนั้นแม้จะด้วยความหวังดีแต่ก็มีผู้ได้รับผลกระทบเสมอนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ถ้าคุณแชร์สิ่งที่ไม่ถูกต้องคุณจะก่อให้เกิดกระแสนิยมที่ผิดๆซึ่งจะก่อปัญหาให้เกิดแก่คนหมู่มากได้